สัตว์ตัวนี้ที่กำลังยิ้มอยู่นั้นจริงๆแล้วมันคือเดดพูลในชีวิตจริงนี่คือ Axolotl สัตว์น้ำหน้าตาน่ารักแต่มีพลังสุดโกงมันสามารถรักษาตัวเองได้งอกแขนงอกขาใหม่แม้แต่หัวใจหรือสมองบางส่วนก็ยังซ่อมได้ถ้าโดนกัดหรือบาดเจ็บร่างกายจะซ่อมตัวเองเหมือนกดรีเซ็ตนักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาเจ้าตัวนี้เพราะพลังของมันอาจช่วยรักษาโรคในมนุษย์ได้ในอนาคตน่ารักแต่โคตร OP ถ้าคุณมีพลังแบบนี้อยากใช้ทำอะไรคอมเมนต์บอกเลยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะ